นับตั้งแต่การค้นพบพีระมิดสฟิงซ์และมัมมี่ก็ยังมีอีกหนึ่งการค้นพบที่สำคัญจากอารยธรรมอียิปต์โบราณนั่นก็คืออักษรไฮโรกลิฟิกหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าอักษรอียิปต์โบราณที่มาของชื่อนั้นมาจากคำว่า hieroglyphikos เป็นคำภาษากรีกที่แปลว่าการแกะสลักอันศักดิ์สิทธิ์เป็นรูปแบบของการเขียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่มีลักษณะเหมือนภาพของคนสัตว์และสิ่งของอักษรอียิปต์โบราณถูกพบว่าสลักอยู่บนกำแพงหินเมื่อกว่า 5,000 ปีก่อนและก็ถูกใช้จนถึงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลและในวันนี้อับดุลไททูบได้คัดสรรสิ่งที่น่าสนใจมาให้ชมกันใน8ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเขียนอักษรอียิปต์โบราณจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. อักษรอียิปต์โบราณไม่ใช่แค่การเขียนภาพเนื่องจากสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนอักษรอียิปต์โบราณดูเหมือนจะเป็นภาพเล็กๆของคนสัตว์และสิ่งของหลายคนจึงคิดไปว่าอักษรอียิปต์โบราณนั้นใช้เป็นสื่อแทนสิ่งของเหล่านั้นในรูปแบบของอักษรภาพซึ่งที่จริงแล้วอักษรอียิปต์โบราณบางตัวกลับมีความหมายที่สามารถออกเสียงได้ในแบบเดียวกันกับอักษรโรมันส่วนในบางครั้งอักษรอาจจะเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่ใช้แทนแนวความคิดเท่านั้นซึ่งไม่มีการใช้เสียงประกอบใดๆ 2. การเขียนอักษรอียิปต์โบราณเชื่อมโยงกับสุสานชนชั้นสูงปีเตอร์ฟิตเจอรัลด์ดอร์แมนศาสตราจารย์จากสถาบัน Oriental Institute จากมหาวิทยาลัยชิคาโกกล่าวว่างานเขียนอักษรอียิปต์โบราณที่เก่าแก่ที่สุดมักพบในหลุมศพที่อยู่ในสุสานของราชวงศ์ที่อาบิดอสซึ่งอยู่มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนื่องจากอักษรอียิปต์โบราณเป็นงานภาพที่มีความเชื่อมโยงกับศิลปะชั้นสูงในยุคแรกๆโดยเฉพาะการเป็นตัวแทนของกษัตริย์จึงไม่สามารถถูกลบออกไปได้ดังนั้นจะสามารถค้นพบอักษรเหล่านี้ได้ในอนุสรณ์สถานที่ตั้งอยู่ในวัดที่เก่าแก่ที่สุดในอียิปต์แม้ว่าในเวลาต่อมาระบบการเขียนของอักษรอียิปต์โบราณจะถูกนำไปใช้สำหรับการเขียนประเภทอื่นๆแต่อักษรอียิปต์โบราณก็ยังถูกเชื่อมโยงกับบริบทของชนชั้นสูงไว้โดยเฉพาะในสถานที่ที่ทำให้ระลึกถึงอย่างวัดและสุสานบางครั้งผู้ที่ไม่ใช่ราชวงศ์ก็สามารถใช้อักษรอียิปต์โบราณในสุสานและอนุสาวรีย์ส่วนตัวได้ด้วยหากว่าพวกเขาร่ำรวยพอที่จะจ่ายค่าจ้างให้กับช่างแกะสลักหินนั่นเอง 3. ชาวอียิปต์โบราณหันไปใช้การเขียนในรูปแบบอื่นเนื่องจากการเขียนอักษรอียิปต์โบราณนั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากชาวอียิปต์โบราณจึงได้พัฒนาการเขียนตัวอักษรประเภทอื่นที่สะดวกกว่าขึ้นมาอย่างตัวอักษรไฮราติกที่สามารถเขียนบนกระดาษปาปิลัสด้วยปากกาหรือแปรงได้หรือการเขียนบนแผ่นปูนที่เรียกว่าออสตราคอนที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อใช้กับกระดาษปาปิลัสเป็นหลักซึ่งเป็นวัสดุที่มีความเบากว่าหินที่เคยใช้ทางด้านศาสตราจารย์ดอร์แมนกล่าวว่าเราจะไม่ค่อยได้พบตัวอักษรไฮราติกในอนุสรณ์สถานของชนชั้นสูงเท่าไหร่นักส่วนตัวอักษรอีกรูปแบบหนึ่งที่พัฒนาขึ้นในช่วง800ปีก่อนคริสตกาลที่เรียกว่าอักษรเดโมติกมักใช้สำหรับการบันทึกในชีวิตประจำวันรวมไปถึงงานทางวรรณคดีซึ่งเป็นตัวอักษรที่อ่านง่ายกว่าตัวอักษรไฮราติกจึงได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา 4. การเขียนอักษรอียิปต์โบราณมีการใช้งานที่แปลกการเขียนตัวอักษรอียิปต์โบราณจะไม่มีช่องว่างระหว่างคำและไม่มีเครื่องหมายวรรคตอนนั่นหมายความว่าผู้อ่านต้องเข้าใจไวยากรณ์อียิปต์โบราณเป็นอย่างดีและรู้บางอย่างเกี่ยวกับบริบทของข้อความเพื่อที่จะสามารถแยกคำอนุประโยคประโยคย่อหน้าและบทต่างๆออกจากกันได้นอกจากนี้การเขียนจะไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษสมัยใหม่อักษรอียิปต์โบราณไม่จำเป็นต้องอ่านในแนวนอนจากซ้ายไปขวาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นอักษรอียิปต์โบราณนั้นสามารถเขียนได้ทั้งจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายหรือทั้งในแนวตั้งและแนวนอนก็ได้เช่นกัน 5. ชาวอียิปต์เพียงไม่กี่คนสามารถอ่านอักษรอียิปต์โบราณได้ในยุคต่อมาของอารยธรรมอียิปต์โบราณมีเพียงนักบวชเท่านั้นที่จะสามารถอ่านอักษรอียิปต์โบราณได้ตามที่เจมส์อัลเลนได้กล่าวไว้ในหนังสือของเขาที่ชื่อ Middle Egyptian: An Introduction to the Language and Culture of Hieroglyphics เขากล่าวไว้ว่าจารึกที่ตั้งใจจะให้มีผู้อ่านออกในจำนวนที่มากขึ้นนั้นจะถูกแกะสลักไว้ด้วยตัวอักษรเดโมติกแทนซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวอักษรเดโมติกที่อ่านง่ายกว่าจะได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายกว่าตัวอักษรอียิปต์โบราณที่มีเพียงผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะอ่านออก
6. การเขียนอักษรอียิปต์โบราณค่อยๆเลือนหายไปหลังจากที่ปโตเลมีผู้ซึ่งมีเชื้อสายมาซิโดเนียเริ่มขึ้นปกครองอียิปต์ในช่วง300ปีก่อนคริสตกาลภาษากรีกก็ได้เข้ามาแทนที่ภาษาอียิปต์เพื่อใช้เป็นภาษาหลักอย่างเป็นทางการและประมาณ800ปีต่อมาในช่วงคริสต์ศักราช384จักรพรรดิโทโดซิอุสแห่งจักรวรรดิโรมันได้อนุมัติพระราชกฤษฎีกาที่ห้ามไม่ให้มีการนับถือศาสนานอกรีตในอียิปต์ซึ่งก็ถือเป็นจุดจบในการใช้อักษรอียิปต์โบราณนับแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่ตัวอักษรอียิปต์โบราณถูกสลักลงบนวิหารฟิเลในปีค.ศ. 394ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ายังคงหลงเหลือช่างแกะสลักชาวอียิปต์เพียงไม่กี่คนที่สามารถเข้าใจตัวอักษรอียิปต์โบราณนี้อยู่ตามรายงานของฮิลลารีวิลสันในหนังสือที่ชื่อ Understanding Hieroglyphics: A Complete Introductory Guide 7. ซีราโรเซตตานำไปสู่การก้าวข้ามอุปสรรคในปีค.ศ. 1799 ทหารฝรั่งเศสที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนโปเลียนในอียิปต์ซึ่งกำลังซ่อมแซมป้อมปราการอยู่ในเมืองราชิดหรือที่รู้จักกันในชื่อโรเซตตาพวกเขาก็ได้ค้นพบแผ่นหินที่กลายเป็นที่รู้จักกันในชื่อศิลาโรเซตตาบนแผ่นศิลานี้ประกอบไปด้วยการเขียนที่แตกต่างกันอยู่3บทนั่นก็คือการเขียนด้วยตัวอักษรอียิปต์โบราณตัวอักษรเดโมติกและตัวอักษรกรีกทั้ง3ภาษาถูกสลักอยู่บนแผ่นหินก้อนเดียวกันสิ่งนี้เองทำให้นักวิจัยสามารถถอดรหัสอักษรอียิปต์โบราณได้นับแต่นั้นมาโทมัสยังนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้เริ่มศึกษาหินก้อนนี้ในปี 1814 เขาได้ข้อสรุปว่าสัญลักษณ์บางตัวเป็นการสะกดตามการออกเสียงของชื่อราชวงศ์อียิปต์จากนั้นระหว่างปี 1822 ถึง 1824 นักภาษาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชองฟรองซัวชองปอเลียนก็สามารถแสดงให้เห็นว่าอักษรอียิปต์โบราณเป็นการผสมผสานระหว่างสัญลักษณ์ทางภาษาพูดและภาพที่แสดงความหมายเขาสามารถถอดรหัสข้อความซึ่งเป็นข้อความจากบาทหลวงอียิปต์ถึงปโตเลมีที่5ได้สำเร็จซึ่งข้อความนี้ถูกเขียนเอาไว้ใน196ปีก่อนคริสตกาล 8. การถอดรหัสตัวอักษรอียิปต์โบราณยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายการหาความหมายของข้อความที่เขียนด้วยตัวอักษรอียิปต์โบราณนั้นยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักวิชาการและต้องใช้การตีความตามแต่ละบุคคลในจำนวนหนึ่งแม้แต่การอ่านออกเสียงก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายศาสตราจารย์ดอแมนกล่าวว่าการศึกษาเกี่ยวกับภาษาศาสตร์ในเรื่องของอักษรอียิปต์โบราณไม่ใช่เรื่องที่ท้าทายเมื่อเทียบกับการศึกษาการออกเสียงของคำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความซับซ้อนของระบบคำพูดของชาวอียิปต์โบราณนั้นยังคงเป็นประเด็นที่ท้าทายมากยิ่งกว่า